อะไรนะคะ ผักขี้หู ผักขี้หูอะไรสักอย่าง เจ้า เอา2 กรัมนะคะ จ้ะ 1 กรัมผัดใส่หมูใช่ไหมคะ ใส่หมู ผัดใส่ ใส่หมูก็ได้ใส่ไข่ก็ได้ ผัดขี้หูใช่ไหมผัดขี้หู ถูกค่ะ ผัดขี้หูอันนี้มาเท่าไหร่คะ 5,000 5 บาท อันนี้ก็ไม่แปลกแต่น่ารัก อันนี้มะเขือ เจ้า อันนี้รู้เขือม่วง ผักขี้หูโอ้สวยงามเป็นอะไรที่ดูแบบ อันนี้แหละรายการเด็ดวันนี้จ้า20 บาท ผัดใส่หมูก็ได้ขอบคุณ ผัดใส่หมูนะคะ ต้องเอาอะไรทิ้งไหมคะ หรือใช้ได้ทั้งหมด ไม่ได้ลูกเท่านี้อันนี้ออกนะ ค่ะ แล้วก็นี่ออกนะนะ ค่ะอ๋อหั่นอย่างนี้ ใช่ แล้วก้านอย่างนี้ล่ะคะ ใช้ได้ไหม ได้กระดอกได้ดอกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย จ้ะไปเอากลมๆป้องๆมาหัดกินเหรอคะ จ้ะเนี่ย อ๋อก็ขยำนิดหน่อย ขยำนิดหน่อย จ้ะ ค่ะ ผัดใส่ไข่ใส่หมู ผัดใส่ไข่ใส่หมูขอบคุณค่ะ ใส่ก็ได้หรือว่าใส่ไข่น้ำมันก็ได้ จากกับน้ำมันโอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้ของแปลกมาอีกแล้วครับ คุณจอมกับคุณลูกนะครับ ไปตลาดแล้วก็ไปได้ของแปลกมานะฮะ อะไรนะผักขี้หูด ชื่อแม่งไม่น่าทำกินเลยว่ะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าอร่อยนะ มีรสเหมือนมัสตาร์ดเขาบอกว่ารสชาติเหมือนมัสตาร์ดก็ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนยังไงวะ เอาละลองทำดูนะ ไปดูเดี๋ยวจะมีลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ดูข้างล่างว่าไอ้ผักขี้หูดเนี่ยมันคือที่มาที่ไปของมันยังไง แล้วก็สรรพคุณของเขามีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะทำอาหารกินด้วยผักขี้หูดอันนี้น่ารักดีอ่ะชื่อไปลองไปถามแม่ค้ามันแล้วไม่ใช่หรอ ผมไม่ได้เป็นคนถาม แล้วเนี่ยมันมีรู้จักที่ไหนแล้วว่ามันจะต้องทำยังไงวะเอามันออกมาอ๋อมันเป็นฝักๆนะถ้าเป็นภาคกลางก็จะเหมือนมะรุมใช่ไหมอ่ะแล้วก็หักครึ่งเขาบอกว่าให้เอาเป็นป้องๆเป็นป้องๆนี่2 ป้องโอเค แบบนี้ใช่ไหม นี่แล้วแบบต่างจังหวัดเขาก็จะมัดด้วยนี่นะ อะไรนะไม้ไผ่3เนี่ยเขาเรียกตอกน่ารักอ่ะวิถีต่างจังหวัดนี่น่ารักจริงๆ ถูกไหมเนี่ยถูกใช่ไหม ถูกแล้วอันนี้คือผักขี้หูดที่เราเตรียมไว้นะครับล้างให้เรียบร้อยใช้เนื้อหมูที่มีมันติดนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับพริกแกงเผ็ดครับแต่วันนี้ส่วนผสมที่เราจะใช้มีนี่น้ำปลาร้ากับโขลก3 เกลือคู่กันเลยลุยเริ่มต้นกันด้วยเราจะเตรียมเอาพริกแกงนะครับมาผัดไฟอ่อนผัดให้พอหอมนะครับแล้วก็เอาหมูลงไปเลยผัดด้วยกันพอมันรู้สึกว่าเนื้อหมูมันเริ่มสุกๆนะครับเราก็เทน้ำลงไปนะครับแล้วพอคลุกคลิกนะคลุกคลิกโอเคครับทีนี้เราจะเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับน้ำตาลนะครับเหมือนเดิมครับคุณยาใช้เป็นเหมือนมือหยิบนะสัก2 หยิบนะครับอย่าหวานเยอะอย่าหวานเยอะ 2 หยิบนะครับแล้วก็ใส่โขลก3 เกลือลงไปสักหน่อยนะครับโดยประมาณนะครับ1 ช้อนโต๊ะชอบเยอะๆคือในนี้มันจะมีรากผักชีอยู่แล้วนะมันจะได้กลิ่นรากผักชีของโขลก3 เกลือนะครับต่อไปปรุงรสด้วย
น้ำปลาร้าสิฮะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อปรุงรสครับประมาณช้อนชาหรือช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแต่ชอบ แต่อย่าเยอะเกินไปนะครับ มันจะเค็มแล้วมันก็จะมีกลิ่นปลาร้าเยอะไปคือเป็นเมนูที่ไม่แน่ใจเลยฮะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเอาละใส่ผักเลยเยียผักขี้หูดกดลงให้ต่ำให้จมน้ำแกงลงไปเยียทีนี้เดี๋ยวจะรอเดือดนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะแต่ปกติแล้วก็สุญญาเวลาทำอาหารเนี่ยนะก็จะให้รสชาติมันไปทางกลิ่นหรือรสอะไรต่างๆกำเนิดจากวัตถุดิบแต่ว่าอันนี้เป็นวัตถุดิบที่แบบสุกัญญาไม่รู้จักอ่ะคือมันเป็นวัตถุดิบที่สุกัญญาไม่รู้จักครับมันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเดี๋ยวชิมก่อนพอเติมน้ำตาลลงไปหน่อยแล้วดีขึ้นนะฮะเหมือนแกงคั่วเหมือนแกงอ่อมเหมือนแกงคั่วแกงอ่อมผสมกันครับโอเคตักเสิร์ฟกินเลยนะ เดี๋ยวดิรอแม่ไปนั่งก่อนเด้ไม่รอแม่มานั่งเลยเหรอ น้ำลายสอแล้วอ่ะ ไม่ให้สอไม่ให้น้ำลายสอให้ชิมเลย กินข้าวมื้อกลางวันกันเลยครับ ขอบคุณค่ะ นี่คือที่คุณไปตลาดมา ผักขี้หูด ฉันขอ ชิมก่อนดิทำเสร็จชิมก่อนดิลูกกินตอนดิบๆบอกว่ามันมีรสเผ็ดๆเป็นเหมือนแบบติดลิ้นหน่อยๆใช่ไหม เพราะผักกรอบอ่ะแซ่บมัน กำลังคำนวณทิศทางของมันอยู่ว่ามันจะเป็น อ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 ก กไหน เผ็ดมันเผ็ดด้วยนะมันนี่ ซ่าๆเนาะ มีรสขมไหมมีรสขมไหม มีขม แล้วก็มีกลิ่นของพาสติกอยู่ในคออร่อยมาก ขม เฮ้ยมันไปกันได้ไงวะ ขี้หูดขมคอมื้อกลางวันผ่านไปนะครับ มื้อเย็นนี้ก็เดี๋ยวจะต้องคิดใหม่ว่าจะทำอะไรทานเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากเลยฮะในเรื่องของวัตถุดิบที่ได้มาจากตลาดสดนะฮะบอกเลยว่าจริงๆที่เชียงใหม่นี่มีผักประหลาดเยอะมากเลย ส่วนใหญ่จะต้องลองชิมให้หมดเลยนะไม่รู้เขามีอะไรกันบ้างแหละแต่ว่าจะเอามาลองทำดูด้วยส่วนผสมของน้องพรที่แบบทำอะไรก็อร่อยผักอะไรก็อร่อยเงี้ยมาทำให้ดูนะอย่างที่บอกไว้ตอนต้นก็คือว่าจะมีลิงก์เรื่องของผักขี้หูดนะครับอยู่ข้างใต้คลิปแล้วก็พร้อมกับลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของน้องพรมีเยอะแยะมากมายเลยครับตามนี้เลยนี่ตามนี้แล้วก็บอกเลยว่ามีติดครัวเศษเมนูได้เพียบเลยครับขอบคุณมากที่ติดตามชมวันนี้ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเอาไว้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้จะมีผักขี้อะไรอีกนะครับ แต่ว่าอะไรก็ตามจะเอามาลองให้หมดพระเจ้าอวยพรครับเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะขี้อะไรนะ ที่หดสดหาย อันนี้ขี้หูด ที่หูดตูดหาย